สวัสดีค่ะน้องๆ แล้วก็ผู้ที่สนใจอยากจะรู้ความหมายของไพ่ยิปซีนะคะวันนี้นะคะคลิปนี้นะคะเราก็จะมารู้ความหมายของไพ่ยิปซีหมายเลข6 The Lover ไพ่คู่รักนะคะไพ่คู่รักก็ไพ่ใบนี้ก็จะหมายถึงคนที่เจ้าชู้มีรักไม่ค่อยจริงจังกับใครนะคะเป็นคนมีเสน่ห์ทำให้มีคนมาลุมรักนะคะอีกประเด็นหนึ่งก็คือมีความคิดที่หลากหลายจนบางครั้งมีความสับสนในตนเองนะคะในด้านความรักนะคะมักจะมีรักแทรกซ้อนหลายใจรวมทั้งที่เป็นรักที่หวือหวาแต่อารมณ์ไม่มั่นคงหนักไปในทางกามารมณ์นะคะต่อไปการงานนี่มีโครงการหลากหลายนะคะแต่ว่าผลงานไม่ชัดเจนนะคะโครงการเยอะแต่ลงมือทำน้อยประมาณนี้นะคะการเงินก็ระวังจะมีเรื่องเดือดร้อนในเรื่องของชู้สาวนะคะอาชีพที่เหมาะสมนะคะอาชีพที่เหมาะสมของไพ่ The Lover ก็คือนักร้องนักแสดงเจ้าของร้านอาหารเป็นพวกผับบาร์หรือเป็นพวกเซลล์นะคะเพราะฉะนั้นสรุปแล้วนะคะไพ่ใบนี้จงเป็นคนที่รู้จักเพียงพอและก็มีความจริงใจกับผู้อื่นเสียบ้างนะคะมิฉะนั้นชีวิตก็จะมีแต่เรื่องเดือดร้อนอยู่เนืองๆนะคะอยู่ไม่เป็นสุขนะคะสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าไว้เจอกันใหม่สวัสดีค่ะ